เดี๋ยวไปกินชาไข่มุกก่อนดีไหมอ่ะไม่ใช่สิเรายังไม่ได้กินข้าวกันเลยเรากินข้าวกันก่อนเด้อแต่หนูยังไม่หิวเลยนะ ไม่หิวเหรอ ฮะ อ้าวเหรอโอเคกินก่อนใช่พ่อก็อย่าเพิ่งกินหนูกินก่อนไง กินข้าวก่อนลูกเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวรอพ่อเข้าห้องน้ำก่อนไม่ได้ล็อกรถ นี่ เดี๋ยวรอแม่ก่อนโอ้โหไม่เอาอย่าไปเล่นของเขานะเดี๋ยวจะล่วงเอาไปพอดีกว่าลูกไม่วิ่งดีกว่าพอแล้วมานั่งมานั่งเฉยๆเถอะนั่งมานั่งตรงข้อนี่จุกกัดหน้าจุกกัดหน้าไปตรงนู้นอีกแล้วไปยังไป
หันหน้ามาสิปีกโอเคอีกครั้งนึง เป็นไงเราโชคดีแล้วเห็นไหมถ้าเราอยู่คืนนี้นะบันเทิงแน่ ก็นอนนวดเนี่ยเอาโดนลมแทงพวกว่า เอาดิที่นี่ที่ไหน ที่ดีที่วางก้านเหลือง สวยไหมลูก สวย หนูชอบตรงจุดนี้หรือว่าตรงจุดนั้น อันนี้ก็สวยมาก หรอ แต่เราคิดว่าหนูขอไปปีนหินก่อน ชอบไหมหนูชอบไหมคืนไม่ได้ลูกมาถึงมืด ตอนไปเล่นกัน เล่นเดี๋ยวให้พ่อเอาของลงก่อน ป้าเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันก่อนเนาะไป กลางตรงไหน นี่แหละ ว่ามันไม่ทานเลย กราบสวัสดีครับผม อันนี้คือหมูย่าง เกาหลี เกาหลีเหรอ เกาหลีเหนือด้วย เกาหลีเหนือ อ่า ทำไมต้องเกาหลีเหนือ ก็เหนือไง ไปต่อไม่ได้เลย ก็เหนือไม่ได้ไปไหนก็เกาหลีเหนือก็เหนือ นี่หน้าตาคนย่างนะอันนี้ ส่งตรงมาจากเกาหลีใต้ ใช่ครับป้ายพุทธบาท ใต้ถุน และที่ได้ยินเสียงหนูหูอยู่นี่ก็คือเด็กคนนี้นั่งเล่นเกมอยู่ครับเล่นเก เกีย ม ก็ออกไปทางนู้นอะไรของมัน แต่มันมืดไปหน่อย จะหมดแล้วก็ อันนี้เต็นท์แสนสวย จะขี่ไปถึงกลางเสือ อันนี้เมียขี้บ่น อ้าวเร็วอ่ะอันนี้ช่องกราฟิกยังไงเนี่ยช่องกราฟิกเนี่ย พอดีว่าตอนนี้กราฟิกกำลังติดเกม แล้วติดเกม เดี๋ยวตัดไปตอนไม่ติดเกม เดี๋ยวตัดไปตอนที่ไม่ติดเกม ใช่ แล้วมาดูหมูย่างกันต่อดีกว่า หมูย่างเกาหลี เกาหลีอีกแล้ว ได้เลยจ้ะ ได้เลยตอนครับ ไม่ใช่พรฮับ มันคนละอันเลยคนละอย่างเลย จิ้มขวดละ79ด้วย ไหนน้ำจิ้มไหนขอชมหน่อยกดละ79 ใส่ใจ อืม ยี่ห้อใส่ ตา ใจ ยี่ห้อใส่ใจซะด้วย ใส่ใจเอาใส่ห่อ นี่ลงไหลใครขอดู ไม่ใช่ละ เห็นแล้วโอเคสปอนเซอร์ต้องมาแล้วฮะแหมทำอย่างกับ กระทิงแดงมาด้วยปะ ไอ้พ่อหนูจีหนูจะตกไม่ช่วยหนูจะตกคิดก้อนนิดหนึ่งแม่หนูจะตกแล้วตะโกน
ก่อนเนี่ยได้ยินแม่บอกว่าพ่อเปลี่ยนเนี่ย อ้าวเหรอไม่ได้ยินเสียงตรงนั้นน้ำตกมันเสียงดังเลยอาบน้ำแต่งตัวแล้ว แต่งตัวแล้ว โอ้โหป้าอย่าไปเราไปที่อื่นเนาะ ได้ อันนี้ยังไม่เห็นลูกสาวเล่นน้ำที่นี่เลย ตรงนี้อ่ะตรงนี้ที่นี่เหรอ แม่ถ่ายคลิปไว้บ้างเปล่าหรือว่าถ่ายแต่รูป ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปแต่ถ่ายคลิปน้อยน่ะ เอ้าเหรอโอ้ยอย่างนี้เป็นรูปตอนเป็นวิดีโอเหรอปะเดี๋ยวเก็บของไปแล้ว ไปเดินออกไปทาง ปะเดี๋ยวไปที่อื่นหิวแล้วหิว ดีนะไหว้พระเดี๋ยวไหว้ไปแล้วป้าปังเอาป้าว่ามีนี่อะไรอ่ะ นี่ไงแล้วเรามาน้ำตกอะไรลูกอ่านดิ น้ำตกวังก้างเหลือง โอเค วังก้างเหลือง โกกเวโกกเวนั่นไงนั่นไงโอ้โหน้ำใสด้วย ใส อันไหนเดินทางฝั่งไหนดี ใสสุดหนูมองไม่เห็นอะไรเลยนี่อ่ะ ฝั่งนี้เขาเอาไว้ให้คนพิการ แต่ ตอนนี้ไว้แอดเวนเจอร์ แต่ว่าก็ไปได้ แต่เรา ไม่ต้องจับสิลูก แต่เราไปฝั่งคนพิการทำเพื่อ เขาเดินได้ เพราะว่าลุงบอลไม่อยากแอดเวนเจอร์ไปเก็บตีนมันไม่อะไรอ่ะเป็นไม่ใช่อ่ะโอ้ยห่วงยางให้เจ้า โอ้ มีเพลงให้ฟังด้วย โอ้โหเป็นดีเซลเลย นู่นข้างบนมันมีร้านค้าข้างบน ไหนอะข้าง เที บ ยบ น เลยอ่ะ ข้างบนนะ เนอะ ข้างบนนู้นน่ะ เทียบเลย อะไรอะลูก ข้างบนนั้น เย น่ะ อะ เหรอกว่าตรงนี้ ไม่ใช่ข้างบนต้นไม้นู่นข้างบนนู่น ตายละตรงนู้นน่ะมันเปิดใหม่ที่ว่าอะไรกิจ หนูนึกว่าตรงนี้หนูนึกว่าตรงนี้ ใช่เปิดใหม่ อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะหกล้มเอาได้นะ ตรงนี้ดิ ขอเขาเอาหัว มีทุกอย่าง มีห่วงยางด้วย ไปเดินดูก่อนไป ตรงนี้ดีกว่า ว่ามันลึกนะคือตรงนี้ไม่ลึกอยู่เล่นได้สบายดีเลย ไม่ค่อยลึกนะหลายที่ เอาเลยล้มรถ ค่อยลงไปลงตรงนู้นไปลงตรงนู้น นี่ตรงนี้ก็เล่นได้น้ำลึกไม่ได้เดี๋ยวเล่นกันเลย น้ำลึกบอกว่าน้ำลึกดีกว่า มาถอดหน้ากากเลย เอาจริงอ่ะ สิเอาลงมาสิเอามาเล่นเอาลงเลยค่อยๆลงค่อยๆลง นู้นก็ได้ตรงนู้นก็ลึก เอาเล่นด้วยเอาเล่นด้วย เล่นเดี๋ยวพ่อเล่น ไม่ต้องเบรกรถแล้วมันลง อันนี้ค่อยตกไปจะตกเลยใหญ่ ปัดหนู พี่ครับ
เขาบอกว่า ข้าวเปียกเป็นอะไรไหมข้าวเปียกถูกไหมพ่อดูเขาไหมข้าวเปียกก่อนนะมันเป็นอะไรที่ไม่พ่อ ฮะ อ่าวันนี้เราอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ ที่อะไร ที่เขาพญาเดินทง เขาพญาเดินโทไปเดี๋ยวครับปิดจะพาไปเดินเล่นแถวนี้ดูซิ จังหวัดลบบุรี จังหวัดลพบุรีไหนอะไปเดินเล่นตรงไหนลูก ตรงนั้นดีไหม ตรงนั้นเหรอหรือไปตรงนู้นตรงนี้มีคนเยอะเดี๋ยวไปเอาไปตรงนู้นดีกว่า เราจะพาดูว่า หือ เราจะพาไปดูว่าที่นี่มันสูงมาก สูงมากเลยใช่ไหม สูงสุดไปกันที่ต้นไผ่นะ ว้าวที่ว้าวว้าวว้าว แมวแมวแมว ว้าวว้าวว้าวสูงมากเลย สูงสุดดู น้ำเหรอเรียกว่าอะไรเฮ้ยเขื่อนป่าสักชลบุรีโอ้โหตอนนี้มีน้ำเลยในอ่างกลัวไหมกลัวไหมสูงขนาดนี้กลัวไหมเนี่ย แม่ฮอนพูดตัดหนูอยู่ดีๆแม่ฮอนพูดตัด